ชำแหละปลาหมอชำแหละพร้อมเครื่องแกงผสมกะปิแท้มีเครื่องแกงส้มและเครื่องแกงเผ็ดปลาหมออับเกลือทอดในน้ำมันท่วมตัวกินได้ทั้งเกล็ดมีรสชาติกรอบปลาหมอหมักเกลือปลาสดเนื้อกรอบนอกนุ่มในไข่ปลาหมอนุ่มหวานมันปลาหมอส้มปลาหมอร้าปลาลาใต้ปลาหมอแดดเดียวกะปิแท้ผลิตด้วยกรรมวิธีพื้นบ้านเค็มน้อยไม่ปนแป้งไม่เจือสีไม่ใส่ผงชูรส